สุนันตุโพมโตเทวสังขายโยฟังราเทพดาเจ้าอันรักษาอยู่เฝ้าอย่าง สองคนลองไปขอพรมึงวะ ขอพรกระไผ่ ก็จังบ้านจับยี่ดิสวัสดีสวีดัตทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์เจาะลึกหนึ่งในตำนานที่เล่ากันปากต่อปากกับเทอม 3 ตอนขบวนแห่ก่อนอื่นขอสโคปเนื้อหาในคลิปนี้ว่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับตอนขบวนแห่โดยเฉพาะคือจะไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกตอนพี่เทคกับศาสตร์ล่องหนนะครับถ้าถามว่าทำไมก็บอกเลยว่าความชอบส่วนตัวเป็นคนชอบความเหนือความเชียงใหม่เชียงรายไอเลิฟล้านนาคัลเจอร์มากและหนังผีไทยเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องไหนที่ทำเกี่ยวกับผีล้านนาเลยหรือว่าอาจจะมีแต่ผมยังไม่เคยดูไงก็เลยรู้สึกชอบตอนขบวนแห่เป็นพิเศษมีคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันว่าผมเป็นคนเหนือหรือเปล่าคือฉันสาบเมืองเหรอหรือว่ายังไงที่ถามว่าผมไม่ใช่คนเหนือไงจะว่าเหนือมันก็แค่แซมๆอ่ะเพราะผมเป็นคนคอนหวันมันเหนือตอนล่างกลางตอนบนปะแต่ถ้าอิงแบบวัฒนธรรมความล้านนาเลยเนี่ยที่คอนหวันที่ผมอยู่เนี่ยแทบไม่มีอะไรใกล้เคียงสิ่งนั้นเลยก็เลยสงสัยเฉยๆว่าทำไมถึงมีคนคิดว่าฉันเป็นคนเหนืออาจจะมีบางคำที่ไปใช้ซ้ำกับเขาละมั้งไม่แน่ใจขอฝอยนิดนึงเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาจนถึงสักปีหนึ่งอ่ะเพิ่งรู้ว่าตัวเองพูดเหนือตอนนั้นเข้ามาเรียนกรุงเทพเนาะรุ่นพี่ทุกคนอ่ะคิดว่าฉันมาจากสุพรรณหมดเลยเว้ยตอนนั้นว้าวมากว่าแบบเอ้านี่ฉันพูดเหนือมาตลอดเลยหรือและที่คอนหวันมันจะมีอีกคำที่แบบผมเพิ่งรู้ว่าคนที่อื่นเขาไม่ค่อยเข้าใจกันคือคำว่าแงะมันจะอารมณ์ประมาณว่าอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยเช่นคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อนบอกไปเที่ยวมาเจอผีหลอกน่ากลัวมากนี่ก็จะตอบกลับไปว่าแงะอะไรทำนองนั้นอีกคำหนึ่งตอนนั้นอยู่หอในมันก็จะมีตู้เย็นส่วนรวมเนาะนี่ก็เปิดไปเจอสิ่งหนึ่งที่แบบชอบกินมากๆก็เลยถามทุกคนในหอว่าอันนี้ส้มแผ่นใครปรากฏว่าทุกคนงงไม่มีใครเข้าใจเพิ่งรู้ว่าคนอื่นเขาเรียกมะม่วงกวนกันนึกที่ไรแล้วก็ตลกอ่ะฝอยยาวและขบวนแห่เทอม 3อย่างที่บอกไอเลิฟล้านนาคัลเจอร์มากๆเลยประทับใจกับตอนนี้แบบสุดๆถึงมันจะมีแผลบ้างแล้วก็บอกตรงๆว่าผมไม่ชอบตอนจบเท่าไหร่แต่เข้าใจได้เพราะมันมีหลายปัจจัยเนาะโดยข้อจำกัดด้านเวลานู่นนั่นนี่ซึ่งโดยรวมแล้วคืออย่างที่บอกผมชอบก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่30พฤษภาคม2567กำกับโดยคุณสรวิน เมืองแก้วและคุณอัสดาลิขิตบุญมาสำหรับตอนขบวนแห่คุณนนทวัฒน์นำเบญจพลสำหรับตอนพิเทคแล้วก็คุณอรุณกรพิกสำหรับตอนศาสตร์ล่องหนภาพยนตร์เรื่องเทอม 3เนี่ยจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลมันเป็นแอนโทโลจีฟิล์มเนาะคือหนังที่ย่อยออกเป็นหลายๆเรื่องนั่นแหละเขาเรียกแอนโทโลจีซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของเฮอร์เรอร์ในมหาวิทยาลัยต้นกำเนิดคือมหาลัยสยองขวัญเมื่อปี52ที่มันจะมีเรื่องสารในห้องน้ำหญิงลิปแดงศพในห้องดับจิตแล้วก็ปอกคลืดปี65ก็คลอดเทอม2สยองขวัญออกมาก็จะมีเชียร์ปีสุดท้าย The Sea ตึกวิทย์เก่าและเทอม3ในปี67นั้นมาในธีมของพิธีกรรมกับ3เรื่องเล่าคือขบวนแห่พิเทคและศาสตร์ล่องหนอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปผมจะวิเคราะห์เจาะลึกเฉพาะตอนขบวนแห่ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับก้อยและฮ่องเต้2คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกันปรากฏว่าตอนปี3ทุนที่เคยได้มาทั้ง2คนเนี่ยถูกตัดเหลือเพียงทุนเดียวนั่นทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจไปบนบานกับศาลเจ้านางที่มีเรื่องเล่าขานกันมาหลาย10ปีและคำขอของทั้งสองก็สำเร็จแต่ตามตำนานแล้วเนี่ยถ้าใครที่ไปขอไม่ใช่คู่รักกันจริงๆจะต้องมีคนใดคนหนึ่งตายเพราะความรักก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ก้อยและฮ่องเต้ต้องหาทางรอดจากขบวนแห่ไร้หัวนี้ให้ได้แน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่ต้นไอเดียแน่นอนขบวนแห่นั้นเรฟมาจากตำนานขบวนแดงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาก็จะเล่ากันว่าทุกๆวันเข้าพรรษาเด็กในมอทุกคนจะกลับบ้านมีส่วนน้อยมากๆที่จะกล้าอยู่หอเพราะกลัวตำนานของขบวนแดงที่ลือกันว่าสมัยก่อนสมัยที่เชียงใหม่ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสยามในยุคนั้นลูกสาวของเจ้าเมืองสวยมากๆแต่เจ้านางเนี่ยดันไปรักกับทาสหนุ่มแบกเสลียงซึ่งเจ้าเมืองไม่ปลื้มสั่งให้เจ้านางยุติความสัมพันธ์ซะ
แต่เจ้านางก็ไม่ยอมคนเป็นพ่อก็เลยออกอุบายเนาะให้เหล่าทาสแบกเสลี่ยงเนี่ยพาเจ้านางไปประพาสป่าแล้วก็สั่งประหารตัดหัวต่อหน้าเจ้านางเสียใจมากจนขาดใจตายและเจ้าเมืองก็สั่งประหารทาสที่ติดตามขบวนประพาสนั้นทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเกียรติแก่ลูกสาวนี่คือตำนานที่เล่าต่อๆกันมาแล้วก็ว่ากันว่าในคืนวันเข้าพรรษาของทุกๆปีมันจะมีขบวนของเจ้านางเนี่ยแล้วก็เหล่าทาสไร้หัวเดินแบกเสลี่ยงจะเริ่มจากทางอ่างแก้วผ่านวงเวียนคณะมนุษย์ไปที่หอสมุดข้ามสะพานแดงผ่านหอนาฬิกามุ่งหน้าไปสารธรรมก็คือมาเป็นพาร์ทเป็นเส้นทางเลยและฉันก็อยากรู้มากว่าใครคือคนที่เห็นว่าขบวนมาเริ่มตรงนั้นก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาเนาะจริงๆแล้วมันมีหลายแง่มุมมากๆทั้งคนที่บอกว่าเคยได้ยินเสียงขบวนเสียงกังสดานเคยเห็นไม่เคยเห็นเคยได้ยินไม่เคยได้ยินเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกทีนึงคือโดยหลักแล้วธีมของเทอม3เนี่ยมันคือการเล่นเรื่องพิธีกรรมเนาะเขาก็เลยเอาจับมาเชื่อมระหว่างขบวนแดงและการบนบานแน่นอน2สิ่งนี้คอมมอนและใกล้ตัวมากๆในสังคมไทยเราด้วยความที่มันรีเลทกับชีวิตประจำวันนี่เองเลยทำให้แฟรนไชส์มหาลัยสยองขวัญนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวในส่วนของแบ็กกราวด์หรือสถานการณ์ในเรื่องจะเห็นนะครับว่ามันเป็นการเตรียมงานของนักศึกษามีการเตรียมเสลี่ยงเตรียมขบวนข้าวของสักการะการทำพิธีต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียนมาจากการแห่นางแก้วเป็นการแห่ที่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีไหว้ครูของคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่จัดขึ้นทุกปีส่วนตัวผมชอบที่ทางพี่บุ้มกับเขาเอาการจัดเตรียมงานต่างๆเหล่านี้มาเป็นแบ็คกราวด์ของเรื่องราวมากๆเพราะถ้าเรานึกภาพเนาะถ้ามันเป็นแค่เรื่องราวตัวละครใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยปกติก็ไปเรียนไปบนเจอผีหาทางแก้ถ้ามันเป็นแบบนี้ผมก็จะไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องราวมากนักแต่พอเอาส่วนนี้เข้ามาเสริมมันรู้สึกได้ถึงความเหนือความล้านนาความวัฒนธรรมที่แบบยิ่งถ้าคนชอบcultureอะไรแบบเนี้ยแบบผมเนี่ยก็จะยิ่งอินแต่ถึงไม่ได้ชอบเรื่องวัฒนธรรมมากสิ่งเหล่านี้มันก็กลับเสริมธีมของเรื่องได้ชัดขึ้นมากๆกับคำว่าขบวนแห่ที่มีทั้งมิติด้านตำนานเรื่องเล่าและวัฒนธรรมประเพณีผสมปนเปกันคืออันแห่นางแก้วเนี่ยเขาจัดกันมาหลาย10 ปีมากๆแล้วก็มีพิธีเสี่ยงทายเพื่อเลือกนางแก้วด้วยคือแบบจริงจังเลยอะตอนแรกผมคิดว่าอารมณ์เหมือนกิจกรรมรับน้องที่แบบก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ไปดูมาคือแบบเขาจริงจังมากมีพิธีรีตองคือสะท้อนวัฒนธรรมล้านนาได้ดีมากๆซึ่งพิธีเหล่านี้ตอนแรกๆก็รู้จักกันในมหาลัยเนี่ยแหละแต่นานวันเข้าเริ่มมีคนมาทำข่าวเริ่มมีการเผยแพร่คนนอกมหาลัยที่สนใจด้าน culture อะไรพวกนี้เขาก็จะมาดูพิธีการทุกปีมีธีมเรื่องที่มาจากตำนานเรื่องเล่าเอาการแห่นางแก้วเข้ามาเสริมทีนี้ทุกคนจะเห็นได้ชัดนะครับว่าวิชวลมันมีความเป็นสีแดงสอดแทรกในแทบทุกซีนไม่ว่าจะนี่หรือว่านี่ยิ่งซีนขบวนแห่ไม่ต้องพูดถึงพี่ผู้กำกับเขาก็บอกเนาะว่าตามเรื่องเล่าแล้วมันเป็นโศกนาฏกรรมที่ค่อนข้างโหดร้ายมีการตัดคอมีความเลือดความโหดเหี้ยมเพราะฉะนั้นสีที่สื่อถึงความโหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณได้ชัดเจนที่สุดก็คือสีแดงตามหลักจิตวิทยาแล้วสีแดงมีอำนาจดึงดูดความสนใจได้มากที่สุดคือมองปลาดเดียวสะดุดตาทันทีเป็นสีที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักตามเรื่องเล่าเมนหลักมันก็คือความรักเนาะระหว่างเจ้านางแล้วก็ทาสหนุ่มแบกเสลี่ยงและสีแดงเนี่ยก็ยังสื่อถึงความกล้าวร้าวเชื่อมโยงถึงพลังอำนาจและความแข็งแกร่งซึ่งมันเป็นภาพแทนของเจ้านางได้ดีมากๆถ้านึกภาพสีหลักของเจ้านางคือสีฟ้าหม่นที่มันแสดงถึงความเย็นเยือกอะไรพวกนี้มันจะให้อารมณ์อีกแบบเลยถ้าใครดูมาแล้วจะรู้ว่าผีเจ้านางเนี่ยเป็นผีที่โหดมากฆ่าได้ฆ่าไม่ได้มาหลอกแค่เพื่อหลอดประสาทเพราะฉะนั้นสีแดงนี่แหละผมคิดว่าเหมาะสมกับเจ้านางสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการเสริมที่ทำให้วิชวลของขบวนแห่เนี่ยชัดขึ้นมากๆอย่างซีนเปิดเรื่องนี้ก็ขบวนแห่เนาะซึ่งฟุตเทจเหล่านี้เนี่ยเขาก็ถ่ายมาจากงานจริงที่เชียงใหม่แต่ผมไม่แน่ใจว่างานอะไรนะอาจจะเป็นงานยี่เป็งหรือเปล่าอันนี้ถ้าใครรู้สามารถเม้นแชร์กันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบทแรกเริ่มเดิมทีแล้วจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับก้อยแล้วก็ฮ่องเต้ที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วก็ไปขอพรกับเจ้านางคนนึงเนี่ยขอให้อีกคนที่ตัวเองรักแต่อีกคนนึงก็ขอให้ตัวเองเลยเป็นเหตุให้เจ้านางมาตามเอาชีวิตเพราะว่าไม่ได้รักกันจริงแต่พี่ผู้กำกับเขารู้สึกว่าตัวละครมันดูจะเลวร้ายกันไปหน่อยก็เลยปรับมาเป็นเรื่องราวแบบที่เราได้ดูกันทีนี้มาถึงพาร์ทของสตอรี่ไลน์ผมขอเล่าสั้นๆแล้วกันด้วยความที่ตอนมันไม่ยาวอยู่แล้วเนาะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับก้อยแล้วก็ฮ่องเต้ที่เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งคู่เป็นคนอีสานแต่มาเรียนที่ภาคเหนือซึ่งทั้งเรื่องเขาก็จะว่าอีสานกันอยู่2คนนั่นแหละท่ามกลางความล้านหาคนอื่นอู้กำเมืองหมดคือก้อยกับฮ่องเต้เนี่ยจะได้ทุนเรียนทุกปีแต่ปรากฏว่าปีนี้ทุนถูกตัดเหลือแค่1ทุนเป็นเหตุให้พวกเขาตัดสินใจไปขอพรกับศาลเจ้านางที่มีเรื่องเล่าว่าถ้าคู่ไหนเป็นคู่รักกันและไปขอเจ้านางจะทำให้สมหวังแต่ถ้าคู่ไหนไม่ได้รักกันจริงจะมีคนหนึ่งมีอันเป็นไปเพราะความรัก
ฝั่งฮ่องเต้เนี่ยพาก้อยไปขอเพราะว่าอยากให้ก้อยสบายใจส่วนฝั่งก้อยนั้นเธอเนี่ยมีใจให้ฮ่องเต้อยู่แล้วแต่ไม่กล้าบอกเพราะเขาเคยพูดไว้ว่าจะไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนที่ก้อยยอมไปก็เพราะว่าคิดว่าฮ่องเต้เนี่ยมีใจให้เธอหรือเปล่าพอเรื่องเล่าคือมันต้องเป็นแฟนกันเนาะถึงจะไปขอแล้วได้พรทีนี้ทั้งคู่ก็ไปขอเสร็จวันต่อมาปรากฏว่าได้2ทุนเหมือนเดิมได้ขึ้นมาดื้อๆพร้อมกับผีเจ้านางที่มาปรากฏตัวคือมาทีแบบกะเอาตายอ่ะจนท้ายที่สุดแล้วตอนจบเจ้านางกำลังจะตัดคอฮ่องเต้แล้วแต่ก้อยด้วยความที่รักเนาะก็เลยขอให้เจ้านางไว้ชีวิตแล้วก็เอาชีวิตเธอไปแทนแล้วก็ฉึบก้อยนั้นก็ไม่รอดก็จบที่ตรงนี้คือมีคนใดคนหนึ่งตายเพราะความรักซึ่งบอกตามตรงว่าผมไม่ชอบตอนจบเลยพอรู้สึกว่ามันแบบโชงชางเจ้านางมีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์แล้วก็ไร้เหตุผลมากๆหรืออาจจะมีเหตุผลแต่เรื่องไม่ได้บอกเราก็ได้แต่ก็นั่นแหละผมเข้าใจณจุดนี้เนาะด้วยความที่หนังมันมีเวลาเล่าไม่เยอะถ้าเราใส่เหตุผลใส่คอนฟลิกต์ระหว่างตัวเจ้านางกับเหล่าเหยื่อมาอีกเนี่ยมันคงต้องใช้พื้นที่อธิบายซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าเวลาเท่านี้มันไม่น่าพอถามว่ามาทำให้พอได้ไหมก็บอกเลยว่าได้ก็ยัดเข้าไปคอนฟลิกต์นู่นนั่นนี่เหตุผลนู่นนั่นนี่แต่มันก็อาจจะออกมาดูรวบรัดตัดตอนดูยัดเยียดดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมมองแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ไม่ชอบแต่ก็ทำให้รู้สึกชอบได้ ก็นั่นแหละแล้วความหนังสั้นนะเนาะทุกอย่างมันต้องชัดเอาดีสุดคือมี1 ถึง 2เช่นธีมหลัก1พล็อตหลัก1ไม่ต้องมีซับพล็อตอะไรเยอะแยะคอนฟลิกต์หลักๆคือ1เพราะมันมีเวลาเล่าไม่เยอะถ้ามีธีมย่อยมีซับพล็อตมีคอนฟลิกต์เป็น10ก็คือตายไม่รอดคนดูงงอย่างขบวนแห่เนี่ยธีมหลักคือตามตำนานขบวนแดงเลยแล้วก็การบนบานพล็อตหลักก็มีเริ่มกลางจบไม่ยืดเยื้อไคลแม็กซ์1ลูกพอเอาแบบชัดๆตรงๆให้คนจำได้เจ้านางแห่ขบวนมาไล่ตัดหัวทุกคนให้เห็นถึงความน่ากลัวของนางคอนฟลิกต์ระหว่างก้อยกับฮ่องเต้ก็มีเรื่องทุนกับความรักจะเห็นนะครับว่าทุกอย่างมันชัดมากแล้วก็เสริมมาด้วยวัฒนธรรมความเป็นเชียงใหม่ความเป็นล้านนาความหลอนบรรยากาศเสียงประกอบต่างๆโดยรวมแล้วสำหรับผมมันลงตัวสุดๆแล้วผมก็อยากให้มันถูกต่อยอดเป็นหนังยาวมากๆคือผมรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่าให้บิดให้หยิบจับมาใช้ได้เยอะถ้าพี่ๆทีมงานหรือพี่ๆคนไหนมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมเชียร์เลยว่าอยากให้มันเป็นหนังยาวมากๆทีนี้มาไล่ดูแต่ละองค์ประกอบกันหน่อยเอาตั้งแต่เรื่องแรกคือเรื่องเสียงส่วนตัวผมขนลุกตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยที่มันมีการร้องเป็นทำนองจริงๆอันนี้เขามีชื่อเรียกนะมันคือการจอยก่อนจะไปรู้จักกับการจอยเนี่ยผมขอชวนมองสิ่งนี้ก่อนคือทางล้านนาเขาจะมีวรรณกรรมลายลักษณ์ประเภทร้อยกลองประมาณ6แบบก็จะมีโครงมีร่ายกาบคำห้ำซอแล้วก็ข้าวมันก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดเนาะทีนี้การจอยเนี่ยมันคือการขับขานอย่างหนึ่งทางล้านนาซึ่งจะเอาวรรณกรรมประเภทข้าวมาใช้หลักๆมันจะมี3ส่วนมีบทขึ้นต้นบทดำเนินเรื่องแล้วก็บทลงท้ายเขาก็จะมีสตรัคเจอร์ของเขาการจอยเนี่ยจะมีหลายวิธีร้องได้หลายทำนองเทคนิคหลากหลายมันจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นคือการเอื้อนเสียงทีนี้วรรณกรรมประเภทข้าวเนี่ยมันก็จะแยกย่อยออกไปได้อีกเช่นข้าวซอก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชาดกนิยายธรรมนิทานทางพระพุทธศาสนาข้าวห้ำเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปหรือเหตุการณ์ต่างๆคล้ายกับจดหมายเหตุอะไรทำนองนั้นอย่างตอน opening scene ผมฟังไม่ออกทั้งหมดเนาะแต่เท่าที่จับได้เนี่ยเขาจะพูดถึงตำนานความเชื่อผลของการทำผิดสัญญาขอให้คอกุดสะบั้นมรณงตายโหงฟังได้ประมาณนี้ฟังไม่ออกจริงถ้าใครเป็นคนเหนือและฟังแบบออกทุกคำเนี่ยผมรบกวนแปะมาในคอมเมนต์นิดนึงจะขอบคุณมากๆเลยทีนี้มาดู color scheme กันหน่อย color scheme มันคือโครงสีตามวงล้อสีที่เราน่าจะพอคุ้นกันมันก็จะมีหลายแบบหลายไทป์เนาะแต่แบบที่ใช้กันบ่อยแล้วก็เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยคือแบบ complementary เป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามเช่นสีนี้ก้อนนี้จะออกทางแดงๆบวกกับรอบๆที่เป็นป่าเขียวๆม่นๆแม้ว่าสีจะเป็นคู่ตรงข้ามกันที่มันสื่อถึงความขัดแย้งแต่พอมารวมกันแล้วมันกลับประสานเป็นสิ่งเดียวกันแล้วก็เสริมให้ความมีอำนาจความน่ากลัวของเจ้านางเนี่ยมัน outstanding ออกมาซีนนี้สีหลักๆเราจะเห็นนะครับว่ามีสีแดงเขียวน้ำเงินเข้มทองและขาวแบบนี้จะเป็น tetradic หรือมันคือ double complementary คือจะมีคู่ตรงข้าม2คู่คือแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินกับทองหรือส้มเหลืองนั่นแหละส่วนขาวมันจะอยู่ตรงกลางส่วนซีนนี้จะเป็นการใช้ monochromatic color scheme คือใช้สีเดียวแต่ไล่เฉดไปให้มันกลมกลืนกันเป็น unity
ต่อมาเรื่องช็อตหลักๆมี8แบบซึ่งผมเคยพูดไปบ้างแล้วในวิเคราะห์เจาะลึกเป็นชู้กับผีที่เรื่องนั้นมักจะใช้ระยะแบบมีเดียมช็อตขึ้นไปเนาะเพื่อให้มันเห็นบรรยากาศที่น่ากลัวของเรื่องซึ่งขบวนแห่ก็คล้ายๆกันทีนี้ลองมาไล่ทั้ง8แบบนิดนึงเอาจากไกลสุดก่อนแบบแรกคือ Extreme Long Shot คือไกลสุดๆเลยได้ภาพกว้างๆเห็นทั้งเมืองเห็นทั้งป่าเห็นทั้งแม่น้ำอะไรแบบนั้นต่อมาคือ Long Shot ก็จะใกล้เข้ามาแต่ก็ยังคงเห็น Environment รอบๆอยู่ Full Shot แบบนี้จะใกล้ขึ้นเห็นคนแบบ Full Body ที่ไม่ได้ห่างจากขอบเฟรมมากนักจะเริ่มเห็นสีหน้าสีตาอารมณ์ของตัวละครมากขึ้นมีเดียมลองช็อตก็โคซับเข้ามาเห็นตั้งแต่หัวถึงประมาณเลยเข่าไปนิดนึงมีเดียมช็อตก็จะเห็นถึงประมาณเอวมีเดียมโคซับช็อตก็จะเห็นประมาณไหล่กับอกไม่เกินนี้โคสอัพก็คือใกล้เลยเห็นหน้าชัดสีหน้าสีตาทุกอย่างรูขุมขน Extreme Close Up ก็คือสุดๆเห็นรายละเอียดทุกอย่างของอ็อบเจกต์ที่เราโคสเข้าไปทีนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบกว้างๆมีเดียมลองขึ้นไปเนี่ยจะชอบมากๆพอมันได้เห็นบรรยากาศเห็นอ็อบเจกต์ต่างๆเห็นคอมโพสิชันต่างๆแบบรอบๆหมดเลยและถ้าซีนดีไซน์มันดีผมรู้สึกว่ามันสวยอย่างซีนเปิดเรื่องเนี่ยนี่ก็เป็นลองช็อตเนาะตรงนี้ก็มีผู้หญิงนั่งพนมมือขอขมาเจ้านางอยู่ตาคนนี้โดนหั่นคอไปแล้วมีเพชฌฆาตถือหัวอยู่ข้างหลังตรงนี้มีขบวนเจ้านางอยู่ในความมืดแบ็คกราวด์ก็มีแสงพลุสลัวหลากสีคือเป็นสีสันสดใสที่ตัดกับอำนาจของเจ้านางที่ดูน่าเกรงขามมากๆและผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆสื่ออารมณ์ได้หลากหลายแล้วก็ชัดกับธีมของเรื่องอย่างซีนนี้ก็ชอบจะเรียกว่าเป็นภาพจำของตอนนี้เลยก็ได้ที่ขบวนเจ้านางแห่ออกมาฮองเต้หันไปเห็นน่าจะเป็นระยะฟูลช็อตไปจนถึงลองช็อตคือมันเห็นองค์ประกอบครบละลายอ็อบเจกต์ข้างหน้าเห็นขบวนแห่ไร้หัวที่ค่อยๆเดินเข้ามามีเจ้านางอยู่บนเสลี่ยงเป็นวิชวลที่สื่อถึงอำนาจแบบน่ากลัวแล้วก็ตรงธีมมากๆสำหรับคำว่าขบวนแห่ยิ่งพูดก็เหมือนฉันเป็นเนิร์ดหนังขบวนแห่ไงก็ไม่รู้ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินนะเนาะคือชอบมาถึงคำว่ามิสอองแซงฉันมีปัญหากับการอ่านคำนี้ตลอดมันคือการจัดองค์ประกอบฉากให้สื่อถึงธีมของเรื่องที่ชัดเจนว่าง่ายๆคือมันคือทุกอย่างที่อยู่หน้ากล้องนั่นแหละทุกซีนที่ถูกดีไซน์ออกมามันล้วนเชื่อมโยงถึงกันเสมอเอาที่เห็นชัดๆแล้วกันอย่างที่พี่ผู้กำกับบอกเอาไว้ว่าสีแดงเนี่ยเขาเซตไว้เลยว่าเป็นภาพแทนของเจ้านางเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสีแดงแซมอยู่แทบทุกซีนเริ่มตั้งแต่เปิดเรื่องมีตัวละครผู้หญิงกับผู้ชายเดินเข้าไปในตรอกมืดๆด้านหลังก็จะมีโคมแดงสดห้อยอยู่เป็นแนวแบบนี้ฝั่งของด้านตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะถูกแต้มไปด้วยสีแดงของเจ้านางและฉากเปิดก็จบลงด้วยขบวนแห่ที่ปรากฏออกมาจากฝั่งด้านหลังนี้พิธีบวงสรวงอย่างที่บอกเนาะพิธีที่นักศึกษากำลังเตรียมงานกันอยู่เขาเรียนมาจากการแห่นางแก้วซึ่งมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆแบบ 100% หรอกก็มีบิดบ้างเพื่อให้เข้ากับธีมของเรื่องย้อมแดงเข้าไปในหลายๆเอลิเมนต์ซีนนี้ที่เหมือนจะเป็นการพูดคุยกันปกติของตัวละครแต่ก็ยังไม่วายใส่อ็อบเจกต์สีแดงเข้ามาอย่างธงอันนี้แล้วก็น้ำแดงอันนี้ฉากนี้จะเป็นวันหนึ่งหลังจากที่ก้อยกับฮ่องเต้ไปขอพรกับเจ้านางให้ได้ทุนแล้วปรากฏว่าก็ได้ทุนจริงๆจะเห็นนะครับว่าบอร์ดที่ประกาศทุนมันเป็นสีแดงสดแบบเด่นชัดมากๆเสมือนสื่อเป็นในว่านี่แหละคือการดลบันดาลของเจ้านางซีนที่ไปบ้านพ่อสลาแล้วก็มีการถามถึงผ้าตัวอย่างก้อยก็หยิบขึ้นมาปรากฏว่าเป็นผ้าสีแดงและถัดมาตอนที่เกือบจะโดนใบเลื่อยหั่นจะเห็นนะครับว่านอกจากกระเป๋าของก้อยที่มันเข้าไปเกี่ยวแล้วมันจะมีเศษผ้าสีแดงนี้ด้วยที่เข้าไปเกี่ยวในเครื่องจนดูดร่างของก้อยเข้าไปก็หลังเกิดเหตุการณ์นี้เนาะทั้งคู่ก็ไปคุยกับครูที่ห้องอาจารย์บอกว่าต้องโดนตัดทุนเหลือแค่ก้อยที่ได้เพราะวันนั้นพ่อสละที่ให้ทุนเข้ามาช่วยไว้ทันแต่ก็ต้องโดนใบเลื่อยหั่นมือไปกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ววันที่คุยกับอาจารย์เนี่ยมันเหมือนเป็นวันที่จะต้องเริ่มงานแล้วงานที่นักศึกษาเขาเตรียมกันมาหลายต่อหลายวันทุกคนก็จะใส่เสื้อสีแดงข้างในเหมือนคุมธีมงานในสีแดงอาจารย์ก็เลยใส่แดงด้วยแต่ถ้าจะให้มองอีกแง่นึงเสมือนทุกอย่างทั่วบริเวณนั้นเนี่ยมันถูกครอบคลุมไปด้วยอำนาจของเจ้านางหมดแล้วและถ้าเรามองว่าตัวละครครูเนี่ยถูกดลใจด้วยอะไรบางอย่างจากเจ้านางผมก็ว่าเป็นไปได้เพราะว่าหลังจากฉากนี้มันเป็นฉากที่ก้อยกับฮ่องเต้คุยกันเพื่อที่จะหาทางออกก้อยเนี่ยบอกว่าถ้าเรามาลองรักกันแบบเป็นแฟนกันจริงๆเจ้านางอาจจะเลิกเอาชีวิตเราก็ได้นะคือส่วนตัวผมมองว่าฮ่องเต้ลึกๆแล้วอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับก้อยนั่นแหละแต่ด้วยกำแพงหรือปมอะไรบางอย่างในใจก็ไม่ทราบได้ทำให้เขาเลือกที่จะไม่เอาด้วยมันเหมือนกับซีนในห้องอาจารย์เป็นอีเวนท์ที่ผลักดันให้เกิดเหตุการณ์ที่ก้อยกับฮ่องเต้มาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อเหมือนเจ้านางดลใจแล้วก็อารมณ์ประมาณว่ากูให้โอกาสมึงแล้วนะคือถ้าฮ่องเต้เอาด้วยแล้วก็เกิดรักกันจริงๆขึ้นมาพอฮ่องเต้ลึกๆแล้วน่าจะรักเนาะเจ้านางก็อาจจะไม่เอาชีวิตทุกอย่างก็จบแฮปปี้เอนดิ้งแต่ปรากฏว่าฮ่องเต้ไม่เอาหลังจากนั้นเจ้านางก็มาเลยใส่เสลียงไปกูจะตบปากอีสำเภางาม
มากุดคอขาดอย่างซีนนี้ที่ผมบอกว่ามันสื่อถึงอำนาจของเจ้านางได้ชัดมากๆเนาะจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าที่ไหนแห่งหนใดเนี่ยมันมีสีแดงแซมอยู่เสมอเหมือนเป็นการบอกว่าเจ้านางเนี่ยวนเวียนอยู่รอบๆตัวอยู่ในทุกๆที่ของตัวละครและถ้าให้ตีความผมคิดว่าเจ้านางเป็นภาพแทนของ spiritual belief หรือความเชื่อด้านจิตวิญญาณความเชื่อในสิ่งลี้ลับของมนุษย์ที่มันแทรกซึมอยู่ในทุกอิริยาบถของชีวิตโดยเฉพาะในสังคมไทยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะป่าจะกิจกรรมในมหาลัยเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ย่อมมีสิ่งนี้แทรกซึมอยู่เสมออีกอิเลเมนต์หนึ่งเล็กๆคือเวลาที่เจ้านางแกตอบรับคำขอเทียนมันจะติดไฟอย่างฉากที่ก้อยกับฮ่องเต้ไปขอพอหันหลังกลับไปไฟก็ติดพลึบขึ้นมาแล้วก็ฉากนี้ที่ก้อยไปขอถอนคำบนบานไปขอเข้ามาเจ้านางให้เมตตาพอจุดไฟแช็กติดปุ๊บยังไม่ทันได้จุดอะไรต่อเลยนางก็มาเป่าไฟดับพลึบอารมณ์ประมาณว่ากูไม่รับประมาณนั้นแล้วก็ตอนจบก้อยอ้อนวอนว่าให้เอาเธอไปแทนฮ่องเต้จากนั้นเปลวไฟก็ติดขึ้นมาสื่อถึงว่าเจ้านางเนี่ยรับคำขอนั้นแล้วและผมมองว่าเทียนแต่ละเล่มเป็นตัวแทนของผู้ที่ผิดคำบนบานคือไม่ได้เป็นคู่รักกันจริงๆแต่ไปขอพรพอตอนที่ก้อยถูกตัดหัวมันมีเทียนเล่มหนึ่งติดขึ้นมาก็อาจจะมองได้ว่าคนที่ถูกฆ่าก็คงโดนกักไว้เป็นบริวารของเจ้านางนั่นเองเห็นได้จากฉากนี้นะครับมีทั้งคนที่ใส่ชุดโบราณใส่ชุดธรรมดาร่วมสมัยและคนที่ใส่ชุดนักศึกษาอีกอย่างหนึ่งที่สะดุดตาผมก็คืออันนี้ในพิธีบวงสรวงตามซีนที่ขบวนเจ้านางโผล่มาสิ่งนี้เขาเรียกว่าตุงมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละคล้ายๆธงและตุงเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากหลายสีหลายรูปร่างหลายแบบแต่หลักๆมันจะมี2อย่างเนาะคือตุงมงคลกับอวมงคลมันก็ตามชื่อเลยจะบอกว่าผมหาไม่เจอว่าไอ้ตุงหน้าตาแบบในหนังเนี่ยมันคือตุงประเภทไหนก็ถ้าใครรู้สามารถเมนแชร์กันได้นะครับซึ่งสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับตุงแดงคืออะไรมันคือเป็นแบบนี้แหละสีแดงบางอันก็จะมีลายบางอันก็จะแดงหมดเลยเขาจะปักไว้ตรงที่มีการตายแบบผิดธรรมชาติเช่นอุบัติเหตุพูดง่ายๆคือตายโหงก็ถ้าเราขับไปตามภาคเหนือแล้วเห็นตุงแดงมันปักอยู่ตามถนนเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าขับรถระวังหน่อยไม่ใช่ระวังผีนะระวังอุบัติเหตุเพราะถ้ามันมีปักก็แสดงว่าตรงนั้นมีอุบัติเหตุแล้วก็มีการตายเกิดขึ้นขอกลับไปที่เรื่องซาวนิดนึงตอนแรกผมบอกไปแล้วเนาะว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยมันคือการจอยทีนี้มันจะมีอีกเสียงหนึ่งตอนที่ขบวนแห่เจ้านางปรากฏเป็นเสียงที่ออกกังวานหน่อยแล้วเราก็จะเห็นท่าตีอะไรสักอย่างที่มันคล้ายระฆังสิ่งนี้คือกังสดานเป็นเครื่องดนตรีโบราณลักษณะก็จะแบนๆแบบในหนังเลยรูปร่างจะคล้ายพัดคลี่ใช้ตีเพื่อบอกเวลาในสมัยโบราณแล้วก็มีใช้ในพิธีอื่นๆด้วยอย่างในพิธีส่งสการตานคาบหรือพิธีศพเขาก็จะใช้กังสดานนำขบวนซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นการนำทางวิญญาณของผู้วายชนอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาตั้งขบวนของเจ้านายฝ่ายเหนือเนี่ยถ้าแบบดั้งเดิมเลยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกังสดานทีนี้คำว่าเจ้านางผมพยายามหาข้อมูลว่ามันเป็นยศตำแหน่งอะไรระดับไหนแต่บอกตรงๆว่าหาไม่เจอไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาทีหลังหรือเปล่าก็ถ้าใครรู้สามารถเม้นแชร์กันได้นะครับซึ่งผมไปเจอชุดข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าเจ้านางเนี่ยเขาจะใช้เรียกผู้หญิงที่มีเชื้อพระวงศ์แต่จะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรใหญ่โตมากมายทีนี้มันจะมีซีนที่ก้อยกับฮ่องเต้ไปที่บ้านพ่อสลาคำว่าสลาเนี่ยจะเป็นคำที่ใช้เรียกผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการประดิษฐ์การทำการสร้างข้าวของเครื่องใช้อาคารบ้านเรือนวิหารต่างๆเขาก็จะมีชื่อเรียกต่างกันออกไปเนาะเช่นสลาแต้มหมายถึงคนที่มีความเชี่ยวชาญในการวาดรูปสลาตีกองก็คือเชี่ยวชาญในการตีกองสลาแป้งเฮือนแป้งมันจะแปลว่าประดิษฐ์การสร้างแป้งเฮือนก็คือสร้างบ้านสลาแป้งวัดก็คือสร้างวัดทีนี้มาถึงตำนานขบวนแดงกันบ้างมันมีหลายเรื่องเล่ามากแต่หลักๆเนี่ยก็ตามที่ผมได้เล่าไปตอนต้นคลิปเลยคือสมัยก่อนเจ้านางรักกับทาสหนุ่มแบกเสลี่ยงโดนพ่อออกอุบายประพาสป่าไปประหารทาสหนุ่มคนนั้นเจ้านางตรอมใจตายพ่อเจ้านางก็เลยตัดหัวทาสที่ติดตามไปวันนั้นเพื่อประดับยศลูกสาวและทุกๆคืนวันเข้าพรรษาบางคนก็จะเห็นขบวนแห่ของเจ้านางเนี่ยเดินไปตามเส้นทางในมหาวิทยาลัยตำนานหลักๆประมาณนี้เลยอีกคำบอกเล่าหนึ่งจะบอกว่าถ้าเห็นแล้วห้ามทักห้ามให้เจ้านางเห็นหรือรู้เด็ดขาดว่าเราเห็นไม่งั้นเราจะหายตัวไปก็คือโดนเอาไปเดินขบวนด้วยนั่นเองอีกแหล่งหนึ่งเขาจะบอกว่าเจ้านางเนี่ยเอาปิ่นปักผมแทงตัวเองตายตามไม่ได้ตอมใจตายและตอนที่พี่ๆทีมงานร่วมกับรีเสิร์ชหาข้อมูลเขาก็ไปคุยกับรุ่นพี่เก่าๆเนาะก็เล่าว่าสมัยก่อนคณะที่เกี่ยวกับศิลปะตึกคณะมันจะอยู่ใกล้กับหอสมุดมหาวิทยาลัยและช่วงใกล้สอบนักศึกษาส่วนใหญ่ในมหาลัยเขาจะไปอ่านหนังสือกันที่หอสมุดก็จะแห่กันไปแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งคณะศิลป์เนี่ยเขาก็นึกสนุกแห่ขบวนกันแต่งชุดล้านนาเปิดเพลงหลอนๆแล้วก็เดินแห่ไปที่หอนาฬิกาก็เลยทำให้นักศึกษาส่วนใหญ่ของม.เนี่ยที่อยู่ในหอสมุดเห็นแล้วก็เล่าต่อๆกันมาตอนแรกก็เล่าเป็นโจ๊กๆแหละสักพัก
กเปลี่ยนไปเป็นตำนานเรื่องผีแล้วก็กลายเป็นขบวนแห่ไร้หัวอย่างที่ทุกคนได้ยินบางมุมเขาก็จะบอกว่าตำนานเนี้ยมันถูกเล่าต่อๆกันมาเพื่อล้อแกมหยอกๆขบวนนางแก้วของคณะวิจิตรศิลป์เฉยคือจะเห็นนะครับว่าหลากหลายตำนานหลากหลายเรื่องเล่าแต่ผมยังไม่เจอเลยไม่เจอใครสักคนที่บอกว่าเห็นจะมากับตาตัวเองหรือกระทั่งพวกเอวิเดนซ์ทางประวัติศาสตร์ที่มันเกี่ยวกับเจ้าเมืองเจ้านางแม้สักเสี้ยวหนึ่งที่มันจะเชื่อมถึงกันได้ก็ไม่มีเลยซึ่งจากที่ไปไล่ดูมาเนี่ยส่วนใหญ่ที่บอกว่าได้ยินตำนานเรื่องเล่านี้มักจะเป็นนักศึกษารุ่นปี50ขึ้นไปต่ำกว่านั้นลงมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่เคยได้ยินตำนานในอย่างไม่รู้จักก็ส่วนตัวย้ำว่าส่วนตัวนะตำนานในมหาลัยส่วนใหญ่ก็คงแต่งแล้วเล่ากันต่อมานั่นแหละอย่างเรื่องนี้ผมก็มองว่ามันไม่ได้มีข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อะไรหรอกแต่บางคนนะโอ้โหในสถานศึกษาปัญญาชนแล้วมันยังมีอะไรงมงายแบบนี้อีกเหรอไร้สาระคือแบบด่าสะบัดฉันไปอ่านคอมเมนต์ก็แกก็อย่าอินเกินคือมันไม่ได้มีใครเชื่อเป็นตุเป็นตะขนาดนั้นหรอกไอ้กลัวนะมันก็มีบ้างอาจจะมีกลัวแต่ผมมองว่าตำนานในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็เป็นอีกสีสันหนึ่งนะคือมันมีอะไรให้เล่าให้หลอนกันบ้างปะปายก็เป็นเรื่องราวหนุกหนานช่วงวัยรุ่นกันไปอย่างของผมก็มีตำนานเรื่องเล่าเหมือนกันขอเล่าให้ฟังนิดนึงคือสมัยเรียนเนี่ยผมจำเรื่องชัดๆมันไม่ได้แต่เรื่องนี้เจอตอนปี1มันจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคณบดีคนแรกของคณะที่เล่ากันว่าอาจารย์เขายังอยู่และถ้าใครอ่านหนังสือดึกๆไม่ยอมเข้าห้องนอนเนี่ยแกจะมาดูคือเป็นห่วงนั่นแหละไปนอนได้แล้วดึกแล้วอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนแรกผมยังไม่รู้เรื่องเล่าพวกนี้จนวันนึงก็อ่านหนังสือไปที่ใต้ตึกคณะคือบริเวณนี้ทุกคนก็จะมารวมกันอ่านผมก็นั่งไปพอสักเที่ยงคืนคนเริ่มน้อยลงละตี 1ตี 2รู้ตัวอีกทีตี 3มองไปรอบๆเอ้าอีฉันอยู่คนเดียวนี่หว่าคือจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมนั่งติดริมหน้าต่างแบบเงยหน้าขึ้นมาจะเจอหน้าต่างบานเลื่อนมองออกไปก็จะเห็นทางเดินในคณะตอนนั้นไม่มีใครเลยมืดตื้อข้างนอกเงียบกิบพอเข้าขึ้นห้องนอนกันหมดแล้วปรากฏว่าจู่ๆรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ด้วยเหมือนมีใครมองผมก็เลยมองรอบๆห้องก็ไม่มีใครตรงหน้าห้องก็ไม่มีทางเดินคณะไม่มีใครเลยก็เลยไม่สนใจก้มหน้าอ่านหนังสือต่อมันก็รู้สึกอีกก็เลยเงยหน้าขึ้นมองออกไปข้างนอกแต่ปรากฏว่าด้วยความที่ข้างนอกมันมืดพอเงยหน้าปุ๊บมันเห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจกและทีนี้สิ่งที่เห็นก็คือด้านหลังผมมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาจังหวะนั้นไม่ถึง2 วิหันควับไปดูเลยก็ไม่เจอใครพอไม่เจอใครปุ๊บเก็บของแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าแล้วพอหลังจากวันนั้นก็ได้รู้เรื่องเล่าเนาะเกี่ยวกับอาจารย์ที่เป็นคณบดีคนแรกนี่แหละซึ่งความบังเอิญอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมเห็นผมไม่ได้เห็นหน้าชัดแบบ Full HD แต่อย่างอื่นชัดหมดลักษณะท่าทางเขาโครงทรงผมโครงหน้าผมก็ไปดูรูปคือหน้าเหมือนกันเดะหลังจากนั้นไม่กล้าอ่านหนังสือคนเดียวดึกๆอีกเลยมันก็เป็นเรื่องหลอนๆเป็นความบังเอิญที่เอามาเล่าให้ฟังกลับมาที่เรื่องของเราคือไม่ว่าจะตำนานเรื่องเล่าเรื่องลี้ลับเนี่ยความเชื่อไทยโบราณมันจะมีวัตถุประสงค์แฝงอย่างหนึ่งคือเพื่อประโยชน์แก่เราทั้งสิ้นเอาเรื่องที่ผมเล่าก็ได้เรื่องผีคณบดีท่านแรกที่มาหาเนี่ยถ้าใครอยู่อ่านหนังสือดึกๆไม่ยอมเข้าห้องนอนถ้ามองในแง่ดีเนาะเขามาเตือนไอ้หนูดึกแล้วไปนอนได้แล้วรักษาสุขภาพการนอนเร็วก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สุขภาพเราดีเนาะสิ่งเหล่านี้มันคือการเอาความเชื่อเรื่องลี้ลับมาคอนโทรลควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมให้มันอยู่ในร่องในรอยถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีให้คนในสังคมเนี่ยทำตามทำนองคลองธรรมนั่นเองอย่างเจ้านางในเรื่องไปบนบานก็ต้องเป็นคู่รักกันจริงๆนะถ้าไม่ใช่ไปขอจะได้รับผลกระทบถ้าลองมามองมันก็สื่อถึงการสอนว่าอย่าโกหกจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันคือการเอาผีเอาเรื่องลี้ลับเนี่ยความเชื่อมากำหนดพฤติกรรมของคนในสังคมถ้าแกโกหกไปขอพรปุ๊บผีจะมาตัดหัวทีนี้คนก็จะกลัวและไม่กล้าไปไม่กล้าโกหกจะต้องเป็นคู่รักกันจริงอะไรแบบนั้นไปหรือถ้าให้เห็นภาพมันจะมีคำหนึ่งคือคำว่าผิดผีอย่างเรื่องร่างทรงเนี่ยตอนที่มิงเริ่มมีอาการตอนแรกป้านิ่มถามทุกคนว่าไอ้มิงมันไปทำผิดผีใช่ไหมการทำผิดผีตามความเชื่อไทยแล้วมันคือการทำไม่ถูกเขาจะมีกำหนดกะเกณฑ์กฎเกณฑ์ของสังคมนั้นๆอยู่ตามบรรทัดฐานของสังคมที่เขาอยู่เลยถ้าใครละเมิดกฎเหล่านั้นถือว่าเป็นการทำผิดผีรู้สึกว่าทางอีสานเขาจะเรียกว่าการขล่ำมั้งผมจำไม่ได้พอทำผิดผีแล้วผีก็จะมาทำให้เจ็บป่วยไม่สบายมีการทางจิตเป็นนู่นเป็นนี่ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนในแง่ของการเอาเรื่องผีเรื่องลี้ลับมาควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมทีนี้สิ่งหนึ่งที่มีร่วมกันเลยของทุกเรื่องเล่าทุกตำนาน
มันมักจะมีต้นกำเนิดจากอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่มันไม่เหมือนกับเรื่องเล่าปัจจุบันอยู่เยอะคือพอมันถูกเล่าต่อๆกันมามันก็จะถูกใส่สีตีไข่เพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราได้ยินกันทุกวันนี้ผมจะชวนให้ทุกคนรู้จักกับคำว่ามุขปาฐะมันหมายถึงการบอกด้วยปากการว่าปากเปล่าการสวดสาธยายบอกกล่าวเล่าเรียนสืบทอดกันมาด้วยปากต่อปากไม่ใช่ตัวหนังสือไม่มีการจดบันทึกเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มันจะบิดเบือนไปจากสารตั้งต้นชนิดที่ต่างกับราวฟ้ากับเหวทีนี้มาถึงเอลิเมนต์หนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับก็คือการประหารชีวิตด้วยการตัดคอประหารชีวิตในภาษาอังกฤษเราจะใช้ execution แต่ถ้าโทษประหารชีวิตเราจะใช้ capital punishment และก่อนที่จะไปถึงการบั่นศีรษะผมขอชวนทุกคนมองกับสิ่งนี้ก่อนคือแนวคิดของการใช้โทษประหารชีวิตในอดีตสมัยนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของการประหารจะเน้นไปที่การแก้แค้นทดแทนคือทำเพื่อแก้แค้นเอาให้สะสมกับสิ่งที่ทำผิดเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อในแนวคิดนี้เนี่ยมันเลยเป็นเหตุให้การประหารชีวิตสมัยก่อนมีรูปแบบที่ค่อนข้างโหดร้ายทารุณแต่พอเวลาผ่านไปแนวคิดมันก็เปลี่ยนณปัจจุบันเขาจะเน้นที่การแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดเป็นหลักแล้วก็จะมีหลายฝ่ายนะครับที่มองว่าการประหารชีวิตเนี่ยมันขัดต่อหลักพื้นฐานด้านมนุษยชนคือสิทธิในการมีชีวิตอยู่หรือ right to life และการประหารนั้นถือเป็นการตัดโอกาสตามแนวคิดหลักก็คือการแก้ไขฟื้นฟูของผู้กระทำความผิดซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนาะมีหลายประเทศที่ยกเลิกการประหารชีวิตไปแล้วเอาข้อมูลจากปี55เขาบอกว่ามีประมาณ140ประเทศยกเลิกไปแล้วแล้วก็จะมีประมาณ58ประเทศที่ยังมีโทษประหารชีวิตอยู่แต่ประเทศที่เอามาใช้จริงๆเนี่ยมีน้อยมากแทบจะไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำซึ่งของไทยเราก็ยังมีอยู่เนาะโทษประหารและการประหารด้วยดาบล่ะผมขอเริ่มจาก time point ที่มันเกิดการประหารด้วยดาบเอาที่เกิดขึ้นจากหลักกฎหมายอะคือมันมีมาตั้งแต่ประมาณพศ2451หลังการประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญารศ127ตามบัญญัติในมาตรา13เขาบอกว่าผู้ใดต้องคำพิพากษาให้ลงอาญาประหารชีวิตท่านให้เอามันไปตัดศีรษะเสียก็ประกาศใช้ตั้งแต่ปี2451เนาะซึ่งไอ้ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีการประหารรูปแบบนี้อยู่ทีนี้มาดูโปรเซสนิดนึงการประหารด้วยดาบเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้างอ้างอิงจากพิพิธภัณฑ์ศาลไทยและหอจดหมายเหตุเขาบอกว่าวันประหารนักโทษก็จะถูกคุมตัวออกมาจากคุกก็จะมีทหารแล้วก็พระธรรมรงค์เป็นผู้ควบคุมตัวออกมาพระธรรมรงค์จะเป็นชื่อตำแหน่งเป็นตำแหน่งเก่าแก่ของข้าราชการกรมราชทัณฑ์อารมณ์คือเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมนักโทษเขาก็จะพามาที่ลานประหารซึ่งมันก็จะมีคำเรียกอีกว่าเป็นบริเวณตะแลงแกงรอบบริเวณจะมีลักษณะเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะมีเสาอันนึงปักอยู่ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของตะแลงแกงเลยเป็นเสาไม้ไผ่ผูกเอาไว้ด้วยธงสีแดงพอเอานักโทษมาปุ๊บนักโทษก็จะได้ฟังเทศฟังธรรมจากพระสงฆ์แล้วก็จะได้กินอาหารคาวหวานมื้อสุดท้ายพอฟังเสร็จกินเสร็จเขาก็จะพามาที่หลักประหารอันหลักประหารเนี่ยเขาจะสร้างจากไม้ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนไม้กางเขนอันใหญ่ๆปักอยู่ที่กลางตะแลงแกงแล้วก็จะมีเครื่องพันธนาการ5อย่างก็จะมีโซ่ล่ามคอมีคาไม้มีโซ่บั้นเอวขื่อข้อมือแล้วก็ตวนใส่ข้อเท้าเขาก็จะเอานักโทษไปนั่งอยู่ที่หลักประหารนั่นแหละแล้วก็จะมีสายสิญจน์ผูกล้อมหลักประหารเอาไว้เชื่อว่าเป็นการสะกดวิญญาณแผ่นหลังของนักโทษจะถูกมัดติดกับหลักประหารขาก็จะเหยียดตรงราบไปกับพื้นมือก็จะถือสายสิญจน์ด้วยซึ่งก็จะพันมัดมือพนมเอาไว้แน่นแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในมือซึ่งเขาก็จะทำการอุดทวารต่างๆคืออุดหูทั้งสองข้างแล้วก็เอาผ้ามาปิดตาจุดประสงค์คือไม่ต้องการให้นักโทษเขารับรู้ได้ยินหรือว่าเห็นอะไรก่อนตายเป็นการให้นักโทษสงบจิตสงบใจคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดมาทีนี้คนที่ประหารเขาจะเรียกว่าเพชฌฆาตเนาะก็จะใส่ชุดสีแดงเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยจะมี2คนเรียกเป็นดาบ1กับดาบ2เขาก็จะทำพิธีบวงสรวงเทพยดาอารักษ์ด้วยเครื่องเส้นสังเวยเช่นบายสีหัวหมูขนมต้มแดงเหล้าแล้วก็ทำการขออโหสิกรรมกล่าวประกาศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพยานในการประหารให้ถือซะว่าเป็นการทำตามหน้าที่อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยจากนั้นเขาก็จะรำดาบก็จะมีการบรรเลงดนตรีขึ้นเนาะเขาจะใช้เป็นเสียงปี่แล้วก็กลองก็รำกันไปพอดาบ2รำมาถึงด้านหน้านักโทษดาบ1เนี่ยเขาก็จะลงดาบที่คอเลยคือเขาจะป้ายปูนแดงมาร์กเอาไว้ถ้าดาบ1ฟันไม่ขาดดาบ2ก็จะซ้ำเพื่อเป็นการเก็บงานทีนี้พอศีรษะหลุดออกจากบ่าแล้วเสียงบรรเลงทุกอย่างก็จะเงียบทันทีเขาก็จะเอามีดมาตัดสายสิญจน์ที่ผูกมือเอาไว้อะแล้วก็เอามีดปังตอมาสับข้อเท้าจากนั้นก็เอาร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาส่วนศีรษะเนี่ยเขาจะเสียบประจานเอาไว้ที่ตะแลงแกงสมัยนั้นเนาะเวลาประหารเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นรูปชาวบ้านจะมามุงดูกันเยอะมากๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งของทางราชการเพื่อเป็นการประจานแล้วก็ให้ชาวบ้านประชาชนเนี่ยรู้สึกกลัวไม่อยากเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
การประหารแบบนี้ด้วยดาบเนี่ยมันสิ้นสุดลงเมื่อปี 2447 นักโทษคนสุดท้ายที่ได้รับการตัดคอคือนักโทษหญิงที่ชื่อนางล้วนถูกบันทึกไว้แค่ว่านางล้วนเนี่ยฆ่าผัวตายแล้วก็เผาบ้านซึ่งเขาก็ถูกประหารที่วัดหนองจอกริมคลองแสนแสบมีนบุรีส่วนนักโทษชายคนสุดท้ายที่โดนประหารแบบนี้ก็คือบุญเพ็งหีบเหล็กถูกประหารที่วัดภาษีเมื่อปี 2462 คือพออ่านมาเนาะผมก็รู้สึกว่าไอ้การปิดตาเนี่ยมันน่ากลัวกว่าอีกนะแต่เอาจริงๆมันก็น่ากลัวทั้ง2 อย่างแหละจะเปิดตาหรือปิดตาผมเป็นคนที่อ่านอะไรดูอะไรชอบจินตนาการตามว่าถ้าเราเป็นคนนั้นน่ะถ้าเราไปนั่งพนมมืออยู่ที่หลักประหารเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงคือมันคงน่ากลัวเนาะสติแต่หาอะไรสงบในใจคงไม่ได้เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแต่ถ้าถามว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บอันนี้ผมก็บอกไม่ได้ก็ไม่มีใครรู้ได้พอยกเลิกการประหารแบบนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีมาเรื่อยๆที่ทุกคนได้ยินก็น่าจะเป็นยิงเป้าซึ่งปัจจุบันล่าสุดมันคือการฉีดยาให้เสียชีวิตมันจะมียา3ตัวที่เขาใช้กันเวลาให้ยาก็จะแทง IV นั่นแหละเหมือนเวลาเราให้น้ำเกลือเขาก็จะพุชยาเข้าไปตัวแรกคือโซเดียมแพนโททอลมันจะไปกด CNS หรือระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็ชักนำให้สลบต่อมาคือแพนโคโรเนียมโบรไมด์ยาตัวนี้มันเป็น muscle relaxant คือคลายกล้ามเนื้อไอ้กล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจก็จะหยุดทำงานตัวสุดท้ายคือ KCL โพแทสเซียมคลอไรด์ตัวนี้มันจะทำให้ cardiac arrest หรือหัวใจหยุดเต้นนักโทษก็จะเสียชีวิตในที่สุดคือยาทั้ง3ตัวมันใช้กันปกติในโรงพยาบาลแหละแค่โดสมันเซฟกับคนไข้ซึ่งการประหารปัจจุบันเนาะแน่นอนว่าแพทย์ไม่ได้ทำเพราะมันขัดต่อจริยธรรมวิชาชีพคือแพทยสภาก็ห้ามเลยว่าไม่ให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทุกสาขาเข้าเกี่ยวข้องกับกระบวนการประหารชีวิตจะเกี่ยวได้ก็แค่การยืนยันว่าเสียจริงกับการออกใบรับรองการตายแค่นั้นเพราะฉะนั้นคนที่ทำก็คือเจ้าหน้าที่ในราชทัณฑ์หรือที่เราเรียกกันว่าเพชฌฆาตนั่นเองก็เลยมีบางกรณีที่เจ้าหน้าที่อาจจะขาดความชำนาญเนาะบางคนหาเส้นไม่เจอแทงเข็มหลายรอบแทงเข้าแล้วแต่พอดันยาไปยาลีกเส้นแตกอะไรก็ว่ากันไปก็ทำให้นักโทษเสียชีวิตช้าลงเกิดการเจ็บปวดทรมานในบางรายอย่างที่บอกเนาะประเด็นการประหารชีวิตเนี่ยมันยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่โดยเฉพาะในไทยหน่วยงานด้านมนุษยชนจะมีความเห็นว่ามันผิดหลักสิทธิในการมีชีวิตอยู่แล้วก็หลักในการฟื้นฟูผู้กระทำผิดส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมองว่าเราควรตัดโอกาสผู้กระทำผิดไปเลยเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำแล้วก็เป็นการลดปัญหาด้านอาชญากรรมก็เรื่องนี้ถ้ามาเจาะรายละเอียดเนี่ยคุยกันยาวแล้วถ้าใครมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงก็สามารถเม้นแชร์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับทีนี้มาถึงสัญญาแฝงของภาพยนตร์ในแง่มนุษยวิทยาผมพูดไปแล้วเรื่องนึงเนาะคือการที่ความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีผลควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมเป็นการสร้างแล้วก็รักษากฎระเบียบให้กับชุมชนใครฝ่าฝืนระเบียบเหล่านั้นก็จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษทีนี้เรามาโฟกัสที่คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยในสังคมไทยเนี่ยคือไม่ว่าจะตามชนบทตามในเมืองในสถานที่รกร้างสถานที่สวยงามสวยหรูแค่ไหนลักชัวรี่แค่ไหนตามธรรมชาติหรือแม้แต่สถานที่ที่เต็มไปด้วยตรรกะความเป็นเหตุเป็นผลอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยล้วนแล้วแต่มีคติความเชื่อของสิ่งเหล่านี้ผสมปนเปอยู่ทั้งสิ้นก่อนอื่นอยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับแนวคิดเรื่องวิญญาณนิยมหรืออนิมิซึมเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าสิ่งต่างๆในธรรมชาติทั้งวัตถุสถานที่สัตว์และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยล้วนแล้วแต่มีจิตวิญญาณหรือพลังงานลึกลับสถิตอยู่ซึ่งแนวคิดนี้ค่อนข้างตรงกับความเชื่อของไทยเราเนาะที่มองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตามธรรมชาติป่าเขาศาลต่างๆสถานที่รกร้างสถานที่ต่างๆหรือแม้แต่ในเครื่องดนตรีเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำมาหากินตามหลักแอนโทรโพโลจีแล้วจะมองว่าแนวคิดนี้เนี่ยไม่ได้ไร้เหตุผลหรือเป็นวัฒนธรรมที่คนด้อยความเจริญเขาเป็นกันแต่จะมองว่ามันเป็นเรื่องของการแสวงหาความรู้เชิงสัมผัสคือยังไงมันคือการที่มนุษย์ในแต่ละวัฒนธรรมจะมีวิธีการอธิบายความเป็นไปในโลกของเขาในสังคมที่เขาอยู่ผ่านความคิดความเชื่อหรือโลกทัศน์ของตัวเองอย่างในเรื่องเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเจ้านางถูกเปรียบเป็นสีแดงและมันถูกแต้มอยู่ในทุกที่ทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะสิ่งก่อสร้างสถานที่ในป่าเราเรียกรวมๆว่าธรรมชาติซึ่งความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าสังคมนั้นกำลังมองธรรมชาติในฐานะบุคคลเพื่อให้มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติในฐานะของสิ่งมีชีวิตพูดง่ายๆคือมองธรรมชาติในแบบที่เขาเป็นคนมีชีวิตจิตใจให้การเคารพสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือการสร้าง moral system หรือระบบศีลธรรมอย่างหนึ่งที่ไม่ได้คิดว่าตนเองมีอำนาจเหนือไปกว่าธรรมชาติมองธรรมชาติเป็นผู้ที่มีอำนาจด้วยซ้ำสามารถดลบันดาลได้ให้ขุดได้ให้โทษต่อมนุษย์ได้แบบเจ้านางนี่แหละซึ่งก็จะต่างจากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เนาะที่จะมองธรรมชาติเป็นเพียงวัตถุเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สามารถเข้าไปควบคุมไปจัดการหรือว่านำมาใช้ประโยชน์อะไรก็ได้
ทีนี้มาดูในความเป็นล้านนากันหน่อยขออนุญาตอ้างอิงจากวารสารวิชาการมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ปีที่25ฉบับที่47มันจะมีส่วนหนึ่งที่เล่าถึงการที่วัฒนธรรมล้านนานั้นถูกบดบังโดยรัฐสยามเขาก็จะเล่าถึงการศึกษาความเชื่อเรื่องผีแล้วก็เรื่องพระธาตุในเมืองแพร่บอกว่าชุมชนเมืองแพร่เนี่ยจะยึดโยงไปด้วยความเชื่อ3กลุ่มคือผีเมืองผีบ้านแล้วก็ผีที่รักษาน้ำป่าเขาผีเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยสร้างกฎเกณฑ์แล้วก็ระเบียบทางสังคมช่วยรักษาป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็หลายคนน่าจะเคยได้ยินกับคำว่าครูบาเนี่ยมาจากคำว่าครุบวกกับคำว่าอุปชาจะหมายถึงพระที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นอุปชายอาจารย์ของเหล่าพระสงฆ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทางแถบเหนือเขาจะเรียกกันว่าครูบาเนาะซึ่งวัฒนธรรมล้านนาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สัมพันธ์กับครูบาเสมอเป็นการนำอำนาจเหนือธรรมชาติมาอยู่ร่วมกันกับบารมีของพระสงฆ์ซึ่งก็จะช่วยเสริมในคติเรื่องของการรักษาระเบียบทางศีลธรรมให้กับชุมชนแต่ต่อมาพอรัฐสยามเข้ามามีบทบาทในล้านนาก็มีการสร้างกฎหมายเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆการปกครองมีการสร้างกฎหมายการปกครองคณะสงฆ์ขึ้นมาควบคุมอีกทีนึงทำให้เกิดผลกระทบต่อบทบาทหน้าที่ของครูบาท้องถิ่นก็คือมีการแบ่งพระออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มสงฆ์ของรัฐกับครูบาเป็นการเปลี่ยนการดูแลพระธาตุจากบุคคลท้องถิ่นไปเป็นการดูแลจากคนต่างถิ่นก็เป็นผลกระทบที่ผมเอามาเล่าให้ฟังซึ่งมันมีอีกหลายประเด็นเนาะที่ผมไม่ได้พูดถึงแต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีคนรุ่นใหม่ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็อนุรักษ์มันมากขึ้นด้วยเช่นกันทีนี้ผมขอตีความในแง่ของสังคมกันนิดหนึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเรื่องขบวนแห่สามารถสะท้อนถึงปัญหาด้านการศึกษาได้คือการที่ตัวละครอย่างก้อยแล้วก็ฮ่องเต้ไปขอพรจากศาลเจ้านางตามเรื่องเล่าทั้งที่ไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าอะไรมาคอนเฟิร์มเลยว่าไปขอแล้วจะได้จริงแถมยังมีความเสี่ยงอีกถึงตำนานที่ได้ยินมาว่าถ้าไปขอและเราไม่ใช่คู่รักกันจริงๆก็จะมีอันเป็นไปมีทั้งความเสี่ยงและก็ความไม่แน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังไปขอเพื่อให้ได้มาซึ่งทุนเรียนหรือโอกาสทางการศึกษาสิ่งนี้ผมมองว่ามันสะท้อนถึงการดิ้นรนของประชาชนของคนในสังคมที่อาจจะมองว่าเป็นคนชายขอบคนที่ไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มากพอเป็นการดิ้นรนของ population กลุ่มนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งอย่างน้อยๆก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อหวังจะยกระดับชีวิตของตัวเองแล้วก็ครอบครัวซึ่งก็อย่างที่เราเห็นว่าปัญหาการศึกษาในปัจจุบันมันก็ยังแก้ไม่ตกและท็อปิกหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นก็คือการที่เด็กๆเนี่ยหลุดออกจากระบบการศึกษาที่ผมดูสถิติมาคือเกินหลัก 50,000 คนนะต่อปีซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องแก้หลายระดับหลายสตรัคเจอร์หลายโครงสร้างของสังคมซึ่งต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะก็จบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกขบวนแห่อย่างที่บอกส่วนตัวผมอยากให้มันทำเป็นหนังยาวมากๆและที่ชอบมากๆก็คือมันสะท้อนล้านนา culture ได้สวยซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอินสปิเรชันให้ผมเขียนนิยายเรื่องแรกของตัวเองขออนุญาตป้ายยานิดหนึ่งนิยายเรื่องแรกที่เขียนคือเรื่องจิตวิญญาณคือเรื่องราวเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3พาร์ทมีจุดเชื่อมเดียวกันคือผู้หญิงปริศนาในชุดล้านนาโบราณก็เซตติ้งอยู่ในภาคเหนือทั้งหมดมีการใส่ความเชื่อล้านนาเข้าไปจะออกแนวหลอนลึกลับสืบสวนมีหักมุมตอนท้ายก็ใครชอบอะไรแบบนี้ลองไปอ่านก่อนได้ในรอหรือว่าโหลดตัวอย่างในเมพได้และถ้าอ่านแล้วชอบถูกจริตค่อยสอยมาผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าผมตั้งชื่อช่องเนี้ยตามชื่อนิยายเรื่องแรกนี้นี่แหละตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกก็เลยเอาชื่อนี้ละกันก็ถ้าใครอ่านแล้วชอบสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะหรือถ้าใครอ่านแล้วไม่ชอบอยากด่าก็ด่าได้แต่อย่าแรง ก็จริงๆมีแพลนไว้เหมือนกันว่าอยากจะเขียนนิยายอีกสักเล่มแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาแค่ YouTube นี่ฉันก็จะตายแล้วก็ช่องนี้อีกนิดเดียวจะ10,000 ซับแล้วเจ้านางหนูขอก่อนปีใหม่ได้ไหม ก็ถ้าใครอยากสปอนติดต่อมาได้เลยนะครับทำตาหวานปิ้งและสำหรับเด็กแก๊งคนไหนอยากสนับสนุนด้วยการโดเนทสามารถกดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยแต่แค่ทุกคนคลิกเข้ามาดูมากดไลค์มาเม้นคุยกันเนี่ยก็ถือเป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยจริงๆจากใจก็คลิปนี้หลายคนอาจจะรู้สึกระคายหูนิดหน่อยคือเป็นหวัดเสียงมันอาจจะอู้อี้พยายามแล้วตอนนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้ามันแบบรำคาญสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปนั้นอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย